รจะไปเชื่อครับว่าชายเร่ร่อนสภาพส่อมซ่อที่กำลังนอนตบยุงอยู่บนศาลาท้ายวัดคนนี้ครั้งหนึ่งเขาคือเซียนบอลผู้ยิ่งใหญ่จากชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลสุดหัวใจผันตัวไปเปิดโต๊ะรับแทงบอลจนรวยล้นฟ้าแต่กลับถูกฟุตบอลลูกกลมๆและผีพนันเล่นตลกจนล้มละลายหมดตัวภายในชั่วข้ามคืนเขาพลาดท่าตรงไหนทำไมชีวิตที่เคยอยู่จุดสูงสุดถึงดิ่งลงเหวมาจบที่ศาลาวัดได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับณร้านสภากาแฟอาแปะใจดีเช้าวันนี้หัวข้อสนทนาถูกผูกขาดด้วยชายเพียงคนเดียวเขาคือวินชายวัยกลางคนในเสื้อฟุตบอลทีมโปรดที่ผ่านการซักมานับร้อยครั้งทว่าท่าทางการเดินเหินของเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเกินร้อยราวกับเพิ่งไปคว้าแชมป์โลกมาหมาดๆวินก้าวเข้ามาในร้านพร้อมดึงเก้าอี้ตัวโปรดนั่งลงกลางวงท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่มองมาอย่างรอคอยถ้าพูดถึงความรู้เรื่องฟุตบอลคงไม่มีใครกล้าเทียบรัศมีวินความเก่งกาจของเขาเรียกได้ว่าทะลุปลุกโปร่งเขารู้จักนักเตะทุกลีกจำสถิติการยิงประตูและใบเหลืองใบแดงยิ่งกว่าท่องสูตรคูณแถมยังรู้ลึกถึงเรื่องส่วนตัวชนิดที่ว่าผู้จัดการทีมคนนี้ชอบกินไข่ดาวกี่ฟองเป็นอาหารเช้าหรือกองหน้าคนนั้นเพิ่งทะเลาะกับภรรยาวินก็นำมาเล่าช็อตๆได้เป็นฉากๆราวกับไปแอบอยู่ใต้เตียงความสามารถระดับสารานุกรมลูกหนังนี้ทำให้ทุกคนยอมรับในความเสี่ยงแต่ชีวิตจริงของวินกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนิสัยที่โดดเด่นไม่แพ้ความรู้เรื่องบอลคือความขี้เกียจตัวเป็นขนใครมาเรียกไปช่วยงานรับจ้างหรือแม้งานเบาๆวินก็มักมีข้ออ้างมาปัดป้องเสมอโอ้ยวันนี้ปวดหลังว่ะสงสัยนอนผิดท่าเขามักจะทำหน้าเหมือนคนป่วยหนักแต่พอพระอาทิตย์ตกดินเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นจากทีวีอาการป่วยที่ว่าก็มาลายหายเป็นปลิดทิ้งวินจะตาสว่างนั่งหลังตรงเฝ้าหน้าจอทีวีได้ยันสว่างราวกับได้รับพลังวิเศษจากเทพเจ้าลูกหนังด้วยความแม่นยำผู้คนแวะเวียนมาขอทัศนะจากวินไม่ขาดสายร้านกาแฟแห่งนี้เปรียบเสมือนสำนักวิทยายุทธทุกเช้าเขาจะนั่งจิบกาแฟดำสวมวิญญาณกูรูระดับโลกก่างหนังสือพิมพ์กีฬาแล้วบรรยายทิศทางของเกมด้วยน้ำเสียงหนักแน่นคู่นี้เหรอเชื่อหัวไอวินเถอะกองหลังตัวจริงเจ็บสถิติเจอกัน10 ครั้งหลังสุดทีมเยือนกินขาดฝันธงเลยคู่นี้ทีมเยือนยิงทะลุตาข่ายชั่ววินเล่าจนคนฟังพากันพยักหน้าตามความน่าเชื่อถือพุ่งถึงขีดสุดในเช้าวันหนึ่งเมื่อวินฟันธงผลการแข่งขันไว้ล่วงหน้าและผลที่ออกมาคือถูกเพ่งไร้ที่ติทั้ง3 คู่รวดข่าวความแม่นยำแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านที่แทงตามต่างเดินยิ้มร่าเข้ามาตบไหล่ชื่นชมยกย่องให้เป็นเทพเจ้าลูกหนังวินยิ้มรับด้วยความภูมิใจแต่ขณะที่มองดูชาวบ้านนับเงินกำไรรอยยิ้มเขาก็ค่อยๆจางลงเขาได้แต่บอกคนอื่นให้รวยแต่ตัวเองต้องนั่งจิบกาแฟเซนร้านอาแปะไปวันๆความรู้ระดับเทพไม่ได้ช่วยให้มีข้าวกินอิ่มท้องวินก้มมองมือที่ว่างเปล่าสายตาเปลี่ยนเป็นจริงจังและทะเยอทะยานถ้าทัศนะของเขาทำเงินให้คนอื่นได้เป็นกอบเป็นกำแล้วทำไมเขาถึงไม่เอาความรู้ระดับเทพนี้มาเสกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองบ้างทว่าก้าวแรกสู่วงการสีเทาของเขานั้นจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือซ่อนหนามแหลมคมไว้กันแน่เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆยังไม่ทันส่องสว่างเต็มท้องฟ้าแต่ไฟแห่งความโลภในใจของวินกลับลุกโชนเขาล้วงมือลงไปในกระปุกออมสินหมูตอนควักเอาเงินเก็บก้อนเล็กๆออกมานับอย่างทนุถนอมก่อนจะมุ่งหน้าตรงไปยังหลังตรอกซอยลึกสถานที่ตั้งของโต๊ะบอลประจำหมู่บ้านที่รู้จักกันในชื่อโต๊ะเฮียเต็กขาใหญ่ใจถึงที่รับแทงไม่อั้นวินก้าวเท้าเข้าไปในดงสิงอมควันด้วยหัวใจเต้นระทึกย่างเข้าสู่วงการสีเทาอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรก
เมื่อกระดาษโพยบอลถูกยื่นมาตรงหน้าวินไม่ได้หลับตาจิ้มสุ่มเหมือนผีพนันหน้าใหม่แต่เขางัดเอาคลังความรู้ที่สะสมมาทั้งชีวิตออกมาใช้อย่างเต็มพิกัดเขานั่งวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นล่าสุดของแต่ละทีมแบบเจาะลึกเช็คสภาพอากาศที่สนามแข่งว่าฝนตกหรือแดดออกตลอดจนเช็ครายชื่อนักเตะอาการบาดเจ็บของศูนย์หน้าตัวเป้าไปจนถึงสภาพจิตใจถูกประมวลผลในสมองอันปราดเปรื่องก่อนที่ปลายปากกาจะจดลงไปบนกระดาษกาโพยอย่างมั่นใจไร้ความลังเลแล้วผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่สมองกลของกูรูได้คำนวณเอาไว้ผลฟุตบอลคืนนั้นเข้าเป้าทุกคู่ราวกับตาเห็นวินเดินกำเงินปึกใหญ่ที่ได้จากความแม่นยำของตัวเองกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างจนแก้มแทบปริมันเป็นเงินก้อนแรกที่ได้มาอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องออกแรงเหงื่อตกเขาจูบธนบัตรซ้ำแล้วซ้ำเล่าพลางตะโกนกู่ร้องในใจว่านี่แหละคืออาชีพที่สวรรค์ประทานมาให้คนอย่างไอ้วินสวรรค์ส่งข้ามมาเกิดเพื่อกอบโกยเงินจากลูกกลมๆใบนี้ชัดๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวินก็สถาปนาตัวเองเป็นเซียนพนัน VIP เขาเริ่มแทงบอลทุกวันอย่างเอาเป็นเอาตายเลิกสนใจการออกไปหางานสุจริตโดยสิ้นเชิงคำว่าเหงื่อแลกเงินถูกลบออกจากพจนานุกรมชีวิตวันๆเขาเอาแต่คลุกตัวอยู่แต่ในห้องเช่าล้อมรอบไปด้วยกองหนังสือพิมพ์กีฬานั่งเช็คสถิติและอัตราต่อรองจนตาแฉะชีวิตหมุนวนอยู่แค่หน้าจอทีวีโต๊ะเหี่ยเต็กและเงินกำไรที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเมื่อเงินเริ่มตุงกระเป๋าจนแทบจะปริแตกความเหลืองก็เริ่มเกาะกินหัวใจวันหนึ่งวินเดินแอ่นอกเข้าไปในร้านสภากาแฟอาแปะเจ้าประจำด้วยมาดใหม่ไม่ใช่ไอวินคนเดิมที่คอยนั่งเซ็นค่ากาแฟอีกต่อไปแปะวันนี้ผมเหมาเลี้ยงกาแฟทุกคนในร้านกินกันให้เต็มที่เสียวินจ่ายเองท่ามกลางเสียงเฮฮาชื่นชมของชาวบ้านที่มารุมล้อมวินจิบกาแฟดำรสชาติหอมหวานที่สุดในชีวิตพลางเหม่อมองออกไปนอกร้านแผนการใหญ่มหึมาเริ่มผุดขึ้นมาในสมองหากการเป็นแค่คนแทงบอลมันได้เงินทีละก้อนรวยช้าไม่ทันใจแล้วทำไมคนที่รู้เรื่องบอลทะลุปรุโปรงอย่างเขาจะไม่เปลี่ยนบทบาทก้าวขึ้นไปเป็นคนกินเงินเสียเองล่ะโต๊ะบอลเฮียเต็กทำได้แล้วทำไมโต๊ะบอลเสี่ยววินจะทำไม่ได้ถ้าว่าเม็ดเงินที่หอมหวนนี้จะพายาจกคนนี้บินไปได้สูงแค่ไหนกันนะการเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนจากไอ้วินคนเดิมที่เคยรอขอเซ็นค่ากาแฟวันนี้เขาก้าวข้ามจุดนั้นไปไกลลิบลิ่ววินตัดสินใจรวบรวมเงินทุนก้อนใหญ่ที่ได้จากการแทงบอลสะสมมาทั้งหมดนำมาเป็นทุนรอนก้อนแรกแล้วไปเช่าบ้านเปิดกิจการของตัวเองอย่างเป็นทางการในชื่อโต๊ะบอลเซียนวินกลางหมู่บ้านยางโออาเขาเปลี่ยนสถานะจากผู้เล่นมาเป็นเจ้ามือเต็มตัวนั่งเบาะหนังตัวใหญ่รอรับโพยและเงินสดจากลูกค้าที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายช่วงแรกของการเปิดกิจการโต๊ะบอลเซียนวินรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่กราฟรายได้พุ่งทะยานทะลุเพดานลูกค้าหน้าใหม่และหน้าเก่าแห่แหนกันมาใช้บริการอย่างเนืองแน่นสาเหตุหลักเป็นเพราะทุกคนต่างเชื่อมั่นในเครดิตความเป็นกูรูของวินลูกค้าคิดทึกทักไปเองว่าถ้าแทงกับคนที่รู้ลึกระดับเทพยังไงก็มีแต่ได้กับได้วินเองก็ฉลาดให้คำปรึกษาเล็กๆน้อยๆล่อให้ลูกค้าวางเดิมพันหนักขึ้นเงินสดเป็นปึกๆไหลเข้ากระเป๋าวินทุกคืนราวกับเปิดก๊อกน้ำชีวิตของวินพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างสิ้นเชิงเสื้อบอลย้วยๆถูกโยนทิ้งเปลี่ยนมาสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมตัวละหลายพันแต่ที่กระแทกตาชาวบ้านที่สุดคือสร้อยคอทองคำแท้ขนาดโซ่จักรยานที่ห้อยตะหง่านอยู่บนคอเดินไปทางไหนทองก็กระทบกันเสียงดังเป็นที่หน้าหมั่นไส้ปนอิจฉาของใครหลายคนแถมเวลาไปจิบกาแฟที่ร้านอาแปะวินก็กลายเป็นคนใจปั้มควักแบงค์พันจ่ายเป็นทิปแบบไม่อั้นพร้อมตะโกนบอกว่าไม่ต้องทอนกลายเป็นเศรษฐีใหม่ที่ใช้เงินราวกับเศษกระดาษนี่คือจุดสูงสุดในชีวิตของอดีตชายขี้เกียจตอนนี้เดินก้าวเท้าไปทางไหนในซอยก็มีแต่คนคอยประนมมือไหว้พร้อมส่งเสียงทักทายอย่างนอบน้อมว่าสวัสดีครับเสี่ยวินบารมีของเสี่ยวินแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้านทว่าวินจมปลักอยู่กับความโลภ
เมื่อเห็นเม็ดเงินไหลมาเทมาเขาก็เริ่มย่ามใจประกาศกล้าวรับเดิมพันแบบไม่อั้นไม่สนใจเพดานหรือลิมิตการแทงใดๆทั้งสิ้นใครอยากแทงหลักหมื่นหลักแสนโต๊ะวินพร้อมรับจบทุกบินเขาหลงระเริงอยู่ในอำนาจของเงินตราโดยหารู้ไม่สุดสัปดาห์มหาโหดแห่งวงการลูกหนังกำลังเดินทางมาถึงในไม่ช้านี้แล้วสัปดาห์มหาโหดที่ว่านั้นเดินทางมาถึงในวันเสาร์สิ้นเดือนพอดิบพอดีบรรยากาศในหมู่บ้านคึกคักเป็นพิเศษเพราะเป็นวันที่เงินเดือนของใครหลายคนเพิ่งออกแถมค่ำคืนนี้ยังมีโปรแกรมฟุตบอลแมตช์ใหญ่ระดับ5 ดาวเป็นศึกชี้ชะตาระหว่างทีมจ่าฝูงเต็งแชมป์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเปิดบ้านพบกับทีมหนีตกชั้นที่เตะกี่นัดก็แพ้รวดด้วยความมั่นใจบวกกับความโลภที่บังตาเซียววินนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดประกาศเปิดรับแทงคู่นี้แบบไม่อั้นลูกค้าขาประจำและขาจรต่างแห่กันมาแทงทีมรองกันอย่างบ้าคลั่งเพราะได้แต้มต่อที่ล่อตาล่อใจส่วนวินก็รับยอดเงินมหาศาลเหล่านั้นมานอนกอดด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเขามั่นใจ1,000,000%ว่าทีมเต็งจะต้องถล่มทีมเยือนจนยับเยินงานนี้เตรียมตัวนับแบงค์พันจนนิ้วล็อกได้เลยแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้และคืนนี้สวรรค์ก็ตัดสินใจเล่นตลกเข้าอย่างจังเกมดำเนินไปอย่างอึดอัดทีมเต็งที่วินกะว่าจะกินนิ่มกลับเล่นพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายกองหลังทีมเต็งเกิดหน้ามืดสกัดบอลพลาดไปเตะเข้าอกศูนย์หน้าทีมรองแบบเต็มเป่าในเขตโทษกรรมการเป่านกหวีดชูใบแดงไล่ออกจากสนามพร้อมชี้เป็นลูกจุดโทษทันทีโลกของเซียววินเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะเพชรฆาตของทีมรองก้าวออกมายิงจุดโทษเสียบมุมตะข่ายเข้าไปอย่างเลือดเย็นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันดังขึ้นยาวๆต่อด้วยความพินาศย่อยยับผลบอลพลิกล็อกถล่มทลายทีมหนีตกชั้นเอาชนะไปได้อย่างปาฏิหาริย์เสียงเฮลั่นดังกึกก้องมาจากบ้านหลายหลังในซอยลูกค้าที่เทหน้าตักแทงทีมรองต่างดีใจกันแทบคลุ้มคลั่งเพราะถูกรางวัลกันระนาวในขณะที่บ้านเช่าของวินกลับเงียบสงัดราวกับป่าช้าสองตาเบิกโพลงจ้องมองทีวีเขามือสั่นเทาขณะหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมากดบวกลบคูณหารยอดเงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายคืนให้กับลูกค้าในคืนนี้ตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอฟ้องความจริงอันโหดร้ายยอดเงินที่เขาต้องจ่ายออกไปนั้นมันสูงกว่าเงินทุนก้อนโตที่เขามีอยู่ทั้งหมดในชีวิตรวมกันถึงหลายเท่าตัวกำไรที่สะสมมาทั้งหมดบวกกับทุนรอนก้อนสุดท้ายมาลายหายวับไปในพริบตาเดียวแสงแรกของวันอาทิตย์สาดส่องเข้ามาแทนที่จะเป็นเช้าที่สดใสมันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตเสียงโทรศัพท์มือถือราคาแพงของวินดังแผดเสียงขึ้นไม่หยุดหย่อนสายเรียกเข้าจากลูกค้าเป็นสิบสายสลับกันโทรเข้ามาทวงถามถึงเงินรางวัลเขาจะไปหาเงินหลักแสนมาเสกจ่ายให้ลูกค้าในชั่วข้ามคืนได้อย่างไรกันเชียวหรือว่าตำนานของเสี่ยววินบอลไม่แพ้จะต้องมาจบสิ้นลงเสียแล้วและเขาจะเอาชีวิตรอดจากวิกฤตด้วยวิธีใดเสียงโทรศัพท์ที่แผดร้องดังก้องอยู่ในหัวของวินประดุจเสียงมัจจุราชที่กำลังมาเคาะประตูเรียกวิญญาณความกดดันมหาศาลท้าโถมเข้าใส่วินหมดหนทางออกอย่างสิ้นเชิงเขาไม่มีเงินสดมากพอที่จะไปอุดรอยรั่วขนาดมหึมาที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้ในห้วงเวลาแห่งความสิ้นหวังทางรอดเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัววินตัดสินใจแอบลัดเลาะไปตามตรอกแคบๆมุ่งหน้าไปหาเฮียเต็กเขาจำใจต้องบากหน้าไปกู้ยืมเงินก้อนโตด้วยอัตราดอกเบี้ยมหาโหดเพื่อหวังจะนำเงินมาหมุนจ่ายคืนให้กับลูกค้าที่กำลังจ่อคิวรอขย่ำคอทวงหนี้เขาอยู่แต่เมื่อเงินสดปึกใหญ่ถูกวางลงตรงหน้าแทนที่วินจะรีบนำมันไปเคลียร์หนี้สินเขากลับถูกผีพนันตัวร้ายเข้าสิงสู่ครอบงำจิตวิญญาณวินจ้องมองกองธนบัตรด้วยแววตาเบิกโพลงความโลภที่เคยดับมอดไปกลับลุกขึ้นมาอีกครั้งสมองของเขาเริ่มประมวลผลและคิดค้นสูตรตรรกะวิบัติขึ้นมาหากเขานำเงินก้อนนี้ไปจ่ายลูกค้าเขาก็จะกลายเป็นหนี้เฮียเต็กหัวโตไปจนตาย
แต่ถ้าเขานำเงินก้อนนี้ไปแทงทบในคู่เอกของคืนนี้ล่ะใช่แล้วคืนนี้มีแมตช์สำคัญที่เขามั่นใจสุดขีดถ้าเขาทุ่มเงินทั้งหมดลงไปแทงทบแบบคูณ2เขาไม่เพียงแต่จะได้เงินมาจ่ายลูกค้าครบทุกบาทแต่ยังจะได้ทั้งทุนและกำไรมหาศาลกลับคืนมาในคราวเดียววินสยะยิ้มกับความคิดอันชาญฉลาดของตนเองสภาพจิตใจของวินในเวลานี้ในตาแดงก่ำจดจ้องอยู่ที่หน้าจอทีวีทิ้งคราบของกูรูผู้เยือกเย็นและมาดเสียไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงผีพนันที่กำลังหิวโหยชัยชนะวินตัดสินใจทุ่มเงินก้อนสุดท้ายที่มีทั้งหมดในชีวิตซึ่งเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยนรกไปกับทีมฟุตบอลเพียงทีมเดียวแบบหมดหน้าตักวินสุดตัวลงนั่งคุกเข่าอยู่หน้าจอทีวีปากพร่ำสวดมนต์ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสำนักเท่าที่สมองจะนึกออกราวกับคนเสียสติที่กำลังร้องขอชีวิตเสียงหัวใจเต้นโครมครามแข่งกับเสียงภาคฟุตบอลเกมการแข่งขันดำเนินไปอย่างตึงเครียดบีบคั้นอารมณ์ทีมลูกรักที่วินทุ่มเทหมดหน้าตักพับสนามบุกใส่คู่แข่งอย่างหนักหน่วงโอกาสทำประตูมีมากมายแต่ไม่ว่าจะยิงยังไงลูกบอลก็เฉียดเสาข้ามคานหรือติดเซฟอย่างเหลือเชื่อเวลาค่อยๆขยับเดินหน้าจนกระทั่งเข็มนาฬิกาบนหน้าจอทีวีเดินเข้าสู่นาทีที่89สกอร์ยังคงหยุดนิ่งอยู่ที่0-0ร่างกายของเขาเย็นเฉียบดุจน้ำแข็งพระเจ้าที่เขาเคยบูชาจะยอมเข้าข้างกูรูตกอับที่กำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งความตายคนนี้หรือไม่เข็มนาฬิกาขยับเข้าสู่นาทีที่90ซึ่งเป็นช่วงเวลาทดบาดเจ็บที่บีบคั้นหัวใจที่สุดสายตาของวินเบิกกว้างจ้องมองลูกฟุตบอลที่ถูกโยนยาวเข้ามาในกรอบเขตโทษแบ็กซ้ายตัวความหวังพยายามกระโดดสกัดกั้นทว่าปลายสตั๊ดของเขาสัมผัสโดนลูกฟุตบอลผิดเหลี่ยมบอลเปลี่ยนทิศทางพุ่งสวนตัวผู้รักษาประตูลอยเข้าไปซุกก้นตะข่ายฝั่งตัวเองอย่างหน้าตาเฉยเข้าประตูตัวเองครับท่านผู้ชมเสียงพากย์จากทีวีดังบาดลึกเข้าโสตประสาทวินช็อกตาตั้งอ้าปากค้างร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสาปก่อนที่เรี่ยวแรงทั้งหมดจะหายไปในพริบตาเขาสุดหวบลงไปกองกับพื้นกระเบื้องอันเย็นเฉียบราวกับร่างไร้วิญญาณที่ถูกกระชากลมหายใจเสียงนกหวีดเป่ายาวหมดเวลาการแข่งขันดังขึ้นมันคือเสียงนกหวีดแห่งความตายที่พิพากษาชีวิตของเขาอย่างเป็นทางการทุกสิ่งจบสิ้นลงแล้วอย่างสมบูรณ์เงินก้อนสุดท้ายที่ไปกู้ยืมมาจากขุมนรกด้วยดอกเบี้ยมหาโหดหายวับไปกับตาพร้อมกับลูกฟุตบอลที่กลิ้งเข้าประตูสิ่งที่เหลือทิ้งไว้ในตอนนี้มีเพียงหนี้สินก้อนมหึมาที่ใหญ่เกินกว่าจะชดใช้ได้หมดความหวังที่จะรวยพลิกวิกฤตพังทลายลงไม่เป็นท่าอนาคตที่เคยวาดฝันไว้ทับถมร่างที่ไร้เรี่ยวแรงความอหังการแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่กัดกินกั้วหัวใจผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงความจริงอันโหดร้ายก็มาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเสียงทุบประตูโครมครามดังสนั่นหวั่นไหวลูกน้องของเฮียเต็กพร้อมด้วยบรรดาเจ้าหนี้และลูกค้าที่แทงถูกแต่ไม่ได้รับเงินบุกทะลวงเข้ามาในบ้านเช่าของวินอย่างเกรี้ยวกราดดุดันพวกเขากรูเข้ามารื้อค้นและกวาดต้อนทรัพย์สินทุกชิ้นที่มีค่าเพื่อตีขายใช้หนี้เสียงด่าทอสาปแช่งดังกึกก้องราวกับฝูงอีแร้งที่กำลังรุมถึงซากศพข้าวของแบรนด์เนมราคาแพงที่วินเคยสวมใส่อย่างภาคภูมิใจถูกโยนลงกล่องทีวีจอยักษ์ที่เขาเคยใช้นั่งวิเคราะห์บอลถูกยกออกไปอย่างรวดเร็วแม้กระทั่งสร้อยคอทองคำแท้เส้นโตที่ห้อยอยู่บนคอเพื่อแสดงบารมีก็ถูกลูกน้องเฮียเต็กกระชากหลุดติดมือไปอย่างป่าเถื่อนทิ้งไว้เพียงรอยแดงช้ำบนลำคอสิ่งเดียวที่พวกมันรังเกียจและยอมทิ้งไว้ให้คือเสื้อฟุตบอลทีมโปรดตัวเก่าซอมซ่อทรัพย์สมบัติถูกริบคืนไปจนหมดสิ้นในที่สุดวินก็ถูกไล่ออกมาจากบ้านเช่ากลางดึกสงัดเขาถูกทิ้งให้ล้มอยู่ริมถนนอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีเงินทองไม่มีบ้านไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรีวินค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนอยู่ริมถนนที่มืดสนิทอดีตเซียนบอลผู้ยิ่งใหญ่บัดนี้กลับถูกโชคชะตาเล่นงานจนหมดสภาพ
แล้วก้าวต่อไปของกูรูผู้ตกอับคนนี้จะเดินไปในทิศทางไหนท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิดและไร้แสงสว่างนำทางเช่นนี้ชีวิตของอดีตเสียผู้ยิ่งใหญ่พลิกผันชนิดที่สวรรค์ก็กั้นไม่อยู่ตอนนี้วินกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนที่ต้องคอยแอบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองเขาไม่กล้าโผล่หน้าออกไปสู้แสงตะวันเวลากลางวันเพราะหวาดผวาว่าลูกน้องของเฮียเต็กจะตามมากระทืบซ้ำและที่สำคัญกว่าความกลัวคือความอับอายขายขี้หน้าอย่างหาที่สุดไม่ได้เสื้อผ้าแบรนด์เนมถูกยึดไปหมดเหลือเพียงเสื้อฟุตบอลทีมโปรดตัวเก่าซอมซ่อวินต้องใส่มันเป็นชุดเกราะป้องกันตัวเพียงชิ้นเดียวหลบซ่อนตัวตามซอกตึกแคบๆและป่าหญ้ารกทึบเวลาเห็นคนรู้จักเดินผ่านมาแต่ไกลวินต้องรีบกระโจนพุ่งเหลาเข้าไปแอบอยู่หลังพุ่มไม้รกชัดอย่างทุลักทุเลสภาพของเขาคลุกฝุ่นคลุกดินกลายเป็นเรื่องตลกร้ายที่ขำไม่ออกเมื่อกูรูต้องมานั่งวิเคราะห์ทิศทางลมเพื่อหลบกลิ่นขยะเน่าแทนวิเคราะห์ลูกบอลเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปความหิวโหยก็เริ่มคืบคลานเข้ามาทักทายอย่างหยาบคายท้องของวินร้องประท้วงเสียงดังจ๊อกจ๊อกแข่งกับเสียงฟ้าร้องวินอดข้าวมาข้ามวันข้ามคืนจนตาลายหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมวินรวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้ายเดินโซซัดโซเซกลับไปยังร้านสภากาแฟอาแปะหวังจะใช้ความรู้เรื่องฟุตบอลอันล้ำค่าไปแลกข้าวประทังชีวิตอาแปะผมขอข้าวผัดจานหนึ่งแลกกับทีเด็ดฟุตบอลคืนนี้3 คู่ชัวร์แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นไม้กวาดก้านมะยมที่อาแปะง้างรอพร้อมตะเพิดไล่เสียงหลงไปไกลๆเลยไอ้วินทีเด็ดลือทำเสียเงินไปหลายพันออกไปวินต้องวิ่งหางจุกตูดหนีตายออกมาจากร้านกาแฟที่เขาเคยเป็นลูกค้าระดับ VIP เขาเดินระหกระเหินไปตามถนนลูกรังอย่างไร้จุดหมายปลายทางร่างกายที่เคยอวบอิ่มตอนนี้อิดโรยขาทั้งสองข้างหนักอึ้งราวกับถูกถ่วงด้วยตุ้มเหล็กท้องร้องโครกครากประท้วงไม่หยุดหย่อนสภาพของอดีตเสียวินในเวลานี้มองจากมุมไหนก็ไม่ต่างอะไรกับหมาจรขี้เรื้อนที่เดินหลงฝูงและไม่มีใครต้องการแม้แต่หมาเจ้าถิ่นประจำซอยยังเมินหน้าหนีไม่ยอมส่งเสียงเห่าทักทายเสียด้วยซ้ำเขาเดินเซไปเซมาเหมือนคนไร้วิญญาณบรรยากาศยามค่ำคืนเริ่มปกคลุมลมเย็นเยือกพัดมาปะทะร่างที่สั่นเทาของวินจนขนลุกสู้แต่ในลมเย็นแสงไฟสลัวสีเหลืองนวลปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างเลือนรางมันตั้งตระหง่านอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่วังวนของความโลภไม่ใช่โต๊ะพนันที่หรูหราแต่มันคือที่พึ่งพิงสุดท้ายของมนุษย์ผู้สิ้นหวังและหมดสิ้นหนทางไปแสงไฟสลัวที่ปลายทางคือโคมไฟหน้าวัดท้ายหมู่บ้านวินก้าวเท้าที่หนักอึ้งราวกับถูกถ่วงด้วยตุ้มเหล็กเดินลากขาเข้าไปในอาณาเขตพุทธสถานอันเงียบสงบอดีตเซียนบอลพาร่างที่บอบช้ำและจิตใจที่แหลกสลายตรงดิ่งไปยังศาลาวัดหลังเก่าทันทีที่ก้าวขึ้นบันไดได้วินก็ทิ้งตัวลงนอนบนพื้นไม้กระดานแข็งๆอย่างหมดสภาพไม่มีความนุ่มของเตียงราคาแพงมีเพียงสัมผัสหยาบกระด้างของแผ่นไม้ที่เย็นเฉียบทะลุถึงกระดูกภาพความทรงจำอันหอมหวานในอดีตซ้อนทับขึ้นมาเขาเปรียบเทียบภาพแชนเดเลียร์คริสตัลส่องประกายในห้องนอนสุดหรูของตัวเองกับหยากใยเส้นหนาและรังแมงมุมที่เกาะตามขื่อคานตรงหน้าชีวิตที่สว่างไสวบัดนี้มืดมนยิ่งกว่าหลุมดำยิ่งไปกว่านั้นกองทัพยุงลายที่หิวโหยต่างบินรุมล้อมและระดมกัดเจาะเลือดอดีตเสียอย่างเมามันเสียงบินวี่วี่ข้างหูบวกกับความคันเขยอทำให้วินกระสับกระส่ายเอามือตบยุงจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเป็นการทรมานแสนสาหัสสำหรับคนที่เคยนอนแอร์เย็นฉ่ำแสงแรกแห่งอรุณรุ่งสาดส่องเช้าตรู่วันใหม่เริ่มต้นหลวงตาพระภิกษุชราผู้มีใบหน้าเปี่ยมเมตตาเดินห่มจีวรผ่านมาระหว่างทางจะไปบิณฑบาตท่านหยุดชะงักเมื่อเห็นร่างของวินนอนกดตัวสั่นเทาอยู่มุมศาลาสภาพของอดีตเซียนบอลในเวลานี้ดูทรุดโทรมอิดโรย
ขอบตาดำคล้ำลึกผมเผ้าชี้ฟูไม่ต่างอะไรจากผีดิบซอมบี้ที่เพิ่งฟื้นจากหลุมศพหลวงตายืนมองวินด้วยความเวทนาท่านไม่ได้เอ่ยปากด่าทอหรือขับไล่ไสส่งแต่อย่างใดท่านเพียงเดินไปหยิบไม้กวาดทางมะยมที่พิงเสาแล้วยื่นส่งให้วินอย่างเงียบๆวินรับไม้กวาดมาถือไว้ด้วยความงงแต่เมื่อสบตาหลวงตาเขาก็เข้าใจถึงกฎของการอยู่ร่วมกันวินจำใจต้องพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรงลุกขึ้นกัดฟันเดินลงจากศาลาไปกวาดลานวัดเพื่อแลกกับสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ศาลาแห่งนี้เป็นที่ซุกหัวนอนทิ้งทิฐิและอีโก้ความเป็นเสียผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้เบื้องหลังเปลี่ยนจากมือที่เคยจับปากกาโพยหลักหมื่นหลักแสนมาจับด้ามไม้กวาดเศษใบไม้แห้งอย่างขมักเขม้นทุกการตวัดไม้กวาดคือการกวาดเอาความหยิ่งพยองทิ้งไปจนหมดสิ้นทว่าการกวาดลานวัดไม่ได้ช่วยให้กระเพาะที่ว่างเปล่าได้รับการเติมเต็มเมื่อขบวนพระสงฆ์เดินกลับเข้าวัดกลิ่นหอมฉุยของกับข้าวจากการบิณฑบาตโชยตามลมมากระทบจมูกวินอย่างจังท้องของเขาร้องโผรกครากประท้วงเสียงดังวินยืนกลืนน้ำลายเอื้อกสายตาจดจ้องเถาปิ่นโตและถุงกับข้าวด้วยความหิวโหยเขาจะต้องทำอย่างไรงัดกลยุทธ์ไหนมาใช้เพื่อให้ได้กินข้าวมื้อแรกในรอบ2 วันท่ามกลางสมรภูมิข้าวก้นบาทนี้เสียงระฆังโรงฉันดังกังวานถึงเวลาอันเป็นมงคลที่สุดของเหล่าชีวิตที่พึ่งพิงใบบุญพระวินในสภาพอิดโรยต้องลากสังขารไปนั่งขัดสมาธิต่อท้ายแถวรวมกลุ่มกับบรรดาเด็กวัดเพื่อรอรับส่วนแบ่งข้าวก้นบาทมื้อแรกในรอบ2 วันบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความหวังและสายตาที่จดจ้องไปยังกะละมังกับข้าวอย่างไม่กระพริบด้วยสัญชาตญาณความเป็นกูรูที่ฝังรากลึกวินงัดเอาทักษะการวิเคราะห์สถิติมาใช้กับวงการอาหารก้นบาทเขานั่งหลีตาประเมินสถานการณ์อย่างจริงจังสมองเริ่มคำนวณสถิติของปิ่นโตแต่ละแถวฝั่งซ้ายหลวงตามักจะตักข้าวให้พูนกว่าปกติถึง 15%ส่วนแกงถุงใสๆทางขวามือนั้นเมื่อประเมินจากความหนาแน่นของน้ำกะทิและแรงโน้มถ่วงแล้วเขามั่นใจเต็มร้อยว่าถุงนั้นต้องมีเนื้อหมูชิ้นโตซ่อนอยู่ทัศนะก้นบาทของวินช่างแม่นยำยิ่งกว่าตอนฟันธงบอลพรีเมียร์ลีกเสียอีกแต่แล้วเหตุการณ์ระทึกขวัญก็บังเกิดขึ้นเมื่อกับข้าวถูกแจกจ่ายจนร่อยหรอสายตาของวินเหลือบไปเห็นเป้าหมายระดับ5 ดาวนั่นคือน่องไก่พะโล้ชิ้นโตที่หลงเหลืออยู่ในชามเป็นชิ้นสุดท้ายทว่าคู่แข่งของเขาไม่ใช่เด็กวัดแต่เป็นไอ้ด่างหมาวัดเจ้าถิ่นร่างกำยำที่แยกเขี้ยวคำรามขู่วินรู้ดีว่านี่คือแมตช์ชี้ชะตาเขาอาศัยจังหวะทีเผลอพุ่งตัวออกสตาร์ทไอ้ด่างก็กระโจนเข้าใส่หมายจะงับน่องไก่วินงัดเอาทักษะลูกหนังขั้นเทพมาใช้เขาสับขาหลอกซ้ายขวาโยกหลอกไอ้ด่างจนเสียหลักก่อนจะทิ้งตัวสไลด์เสียบสกัดบนพื้นไม้ฝุ่นกระจายราวกับกองหลังระดับโลกกวาดเอาชามพะโล้สู่อ้อมกอดอย่างฉิวเฉียดชัยชนะนี้ตกเป็นของเซียนวินภาพความตลกขบขันปนสมเพศจบลงมือที่สั่นเทาค่อยๆเปิบข้าวแกงปนน้ำพะโล้เข้าปากทันทีที่รสชาติความเค็มหวานแตะปลายลิ้นน้ำตาของลูกผู้ชายก็ไหลพรั่งพรูอาบ2 แก้มอย่างไม่อายใครมันไม่ใช่แค่ความอร่อยแต่มันคือความซาบซึ้งใจในอาหารที่ช่วยต่อชีวิตคนที่กำลังจะอดตายวินตักข้าวยัดเข้าปากร้องไห้สะอึกสะอื้นไปพลางเคี้ยวข้าวไปพลางเป็นภาพที่สลดหดหู่ยิ่งนักเมื่อพายุแห่งความหิวโหยพัดผ่านท้องที่เคยแฟบก็กลับมาตึงเป๊ะแต่อนิจจาความอิ่มเอมทางกายกลับไม่อาจลบเลือนบาดแผลทางใจได้ความทรงจำเจ็บปวดจากหายนะผีพนันยังคงตามมาหลอกหลอนเสียงทวงหนี้ที่เกรี้ยวกราดยังคงฉายซ้ำในหัวราวกับตอกย้ำความล้มเหลววินก้มหน้ามองดูเศษกระดูกไก่ในก้นจานพลางตั้งคำถามกับตัวเองในใจว่าบทเรียนราคาแพงที่ต้องแลกกับความพินาศของชีวิตนี้มันจะรุนแรงพอที่จะเข้าไปเปลี่ยนสันดานผีพนันของเขาได้จริงหรือแล้วถ้ามีโอกาสอีกครั้งเสียลูกหนังตกอับคนนี้จะหลุดพ้นจากห้วงอเวจีนี้ได้จริงหรือไม่ศาลาวัดหลังเดิมที่เคยเป็นเพียงที่ซุกหัวนอนในคืนมืดมิดบัดนี้ได้กลายเป็นบ้านหลังที่2ของชายที่ชื่อวินไปเสียแล้ว
วันเวลาที่หมุนเวียนผ่านไปได้ขัดเกลาอดีตเสียคนดังให้กลายเป็นคนใหม่ร่างกายที่เคยอวบอัดจากการกินนอนบัดนี้กลับสู้ผอมลงเขาเริ่มคุ้นชินกับพื้นไม้กระดานแข็งๆที่เคยทำให้เขาปวดหลังจนแทบขาดใจแต่วันนี้มันกลับเป็นครูที่สอนให้รู้จักความอดทนแม้แต่รสชาติข้าวก้นบาทที่เขาแย่งกับหมาวัดอย่างน่าสมเพชบัดนี้เขากลับนั่งกินมันได้อย่างอร่อยและมองเห็นคุณค่าของอาหารทุกเม็ดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของวินไม่ได้เกิดแค่รูปกายแต่อยู่ที่จิตใจอันสงบนิ่งเขาเลิกหมกมุ่นกับฟุตบอลในทางพนันอย่างเด็ดขาดเลิกสนใจอัตราต่อรองและเลิกฝันถึงความรวยทางลัดที่นำพาชีวิตพังพินาศเขาเปลี่ยนพลังงานที่เคยเสียไปกับการวิเคราะห์ลูกกลมๆนั้นมาเป็นการช่วยงานหลวงตาอย่างขันแข็งตั้งแต่รุ่งสางเขาก็ลุกมากวาดลานวัดจัดเตรียมอาสนะขัดห้องน้ำและคอยปรนนิบัติหลวงตาขณะบิณฑบาตวันเวลาล่วงเลยผ่านไปวันหนึ่งขณะที่วินกำลังกวาดลานวัดใต้ร่มไม้เสียงสนทนาของกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่มานั่งจับกลุ่มคุยกันก็แว่วเข้าหูเฮ้ยคืนนี้ทีมเต็งจ๋าเลยข้าว่าจะเอาเงินค่าเทอมที่แม่เพิ่งโอนมาทุ่มไปเลยนัดเดียวรวยเละแน่เด็กคนหนึ่งพูดด้วยความฮึกเหิมพลางชูหน้าจอโทรศัพท์เพื่อนอีกคนพยักหน้าสนับสนุนสถิติทีมนี้ชนะขาดถ้าได้กำไรเราไปเที่ยวกันยาวๆเลยคำพูดเหล่านั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจวินมันช่างคล้ายกับคำพูดของเขาในอดีตเหลือเกินวินวางไม้กวาดลงแล้วเดินเข้าไปหากลุ่มวัยรุ่นด้วยท่าทีเรียบเฉยวัยรุ่นชะงักมองชายในชุดซอมซ่อพวกนี้พวกเขารู้ว่านี่คืออดีตเซียนบอลชื่อดังวินนั่งลงข้างๆแต่แทนที่จะวิเคราะห์บอลให้เด็กฟังเขากลับเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตที่พังพินาศของตัวเองเป็นอุทาหรณ์เตือนสติไม่ให้เด็กก้าวพลาดเขาเล่าตั้งแต่จุดสูงสุดจนถึงจุดต่ำสุดลูกบอลมันกลมนะน้องแต่วงการพนันน่ะมันคมจนปาดคอคนให้ตายทั้งเป็นได้ในพริบตาวินทิ้งท้ายแค่นั้นก่อนจะลุกเดินจากไปทิ้งให้เด็กๆนั่งนิ่งอึ้งแล้วรีบเก็บโทรศัพท์ทันทีวินกลับมานั่งพักบนขั้นบันไดศาลายามเย็นเขานั่งยิ้มรับสภาพตัวเองอย่างมีความสุขแม้ในวันนี้เขาจะไม่มีเงินทองแม้แต่บาทเดียวไร้ทรัพย์สมบัติติดตัวแต่เขาก็พบความสงบใจอย่างแท้จริงและนี่คือเซียนบอลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดท้ายค้นพบว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่ได้เงินก้อนโตแต่คือการชนะใจตัวเองไม่ให้ตกเป็นทาสของการพนันต่างหากนี่คือรสชาติของชีวิตที่เขาได้เรียนรู้จากความสูญเสียและคุ้มกันจิตใจเขาตลอดกาลนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรู้ความสามารถหากนำไปใช้ในทางที่ผิดย่อมนำมาซึ่งความหายนะลูกบอลกลมๆยังกลิ้งพลิกไปมาได้ฉันใดความโลภก็พร้อมจะพลิกชีวิตคนเราให้พังทลายได้ฉันนั้นการพนันไม่เคยสร้างความรวยที่ยั่งยืนให้ใครขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ